ที่จะลงคลิปค่ะดังนั้นเลยสาวน้อยในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ก็เลยมาให้เพื่อนๆชมช้าไปนิดนึงนะคะซึ่งวิธีการวาดสาว